คณะกรรมการจัดกิจกรรมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการปลูกต้นไม้เนื่องในวันวิสาขบูชาและวันต้นไม้ประจำปีของชาติประจำปีพ.ศ. 2558ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายชัยชาญเยี่ยมเจริญที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการนำหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาทหารตำรวจและพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าก่อนอื่นกับผมขอกราบเรียนความเป็นมาของกิจกรรมในวันนี้พอสังเกตแบบนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2532 กำหนดให้วันวิสาขบูชาของทุกปีเป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติในวันนี้ ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 1 มิถุนายน 2558 ซึ่งเป็นวันหยุดราชการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 6 จึงได้ประสานความร่วมมือกับสถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานีเทศบาลตำบลโนนสูงน้ำคำและองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสูงจัดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมปลูกต้นไม้และปลูกหญ้าแฝกแบบประชาอาสาโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชา 2. เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวโรกาสมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษา 3. เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของต้นไม้และการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการป่าไม้และสิ่งแวดล้อมร่วมกันอนุรักษ์ส่งเสริมขยายพันธุ์รวมทั้งนำไปปลูกในที่ต่างๆเพื่อให้เป็นทรัพย์สมบัติของทางธรรมชาติอันมีค่าที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมของท้องถิ่นสืบไปยังอนุชนรุ่นหลังต่อไปกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย 1. การปลูกต้นไม้แบบประชาอาสาร่วมพลังพลิกฟื้นพื้นป่าเพื่อสร้างรูปแบบปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างโดยใช้กล้าไม้คุณภาพจำนวนทั้งหมด10,000 กล้าได้แก่พยุงตะเคียนทองสักไผ่มะขามชิงชันและอื่นๆอีกประมาณ10 กว่าชนิดให้บังเกิดผลตามคำที่กล่าวว่าป่าไม้มั่นคงประชาชนมั่งคั่งอย่างยั่งยืน 2. การจัดนิทรรศการให้ความรู้จากหน่วยงานที่ร่วมโครงการ 3. การปลูกหญ้าแฝก 4. การมอบกล้าไม้แก่หน่วยงานที่ร่วมและสนับสนุนโครงการ 5. การแจกกล้าไม้กินได้จำนวน 2,000 กล้า 6. เยี่ยมชมกิจกรรมการรับพันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระดำริการจัดงานในวันนี้ได้รับความร่วมมืออย่างยิ่งจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าสถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานีนายกเทศมนตรีตำบลโนนสูงน้ำคำและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสูงตลอดจนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจห้างร้านเอกชนมูลนิธิกลุ่มพลังมวลชนสมาคมชมรมต่างๆให้การสนับสนุนน้ำดื่มอาหารว่างและร่วมปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าแฝกอย่างพร้อมเพรียงกันจึงขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้บัดนี้ได้เวลาอันเป็นดุจมงคลแล้วเพื่อเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงานและองค์กรในพื้นที่กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานและคณะได้โปรดมอบต้นไม้มงคลให้หัวหน้าหน่วยงานและผู้แทนหน่วยงานตามรายชื่อเพื่อนำไปปลูกตามสถานที่ของหน่วยงานหรือที่เห็นสมควรจากนั้นขอได้โปรดกล่าวให้โอวาทกล่าวเปิดงานและนำมวลชนปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าแฝกเนื่องในวันวิสาขบูชาและวันต้นไม้ประจำปีของชาติพ.ศ. 2558และเยี่ยมชมผลการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและนิทรรศการของหน่วยงานที่มาร่วมกิจกรรมพบปะมวลชนตามลำดับต่อไป